สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวสุดกลั้นปล่อยโฮหลังไปงานแต่งแฟนเก่าก่อนพยายามฝืนยิ้มทั้งน้ำตาเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโลกออนไลน์จากกรณีเมื่อไม่นานมานี้ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งเผยให้เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่มีสีหน้าไม่สู้ดีนักขัดกับบรรยากาศงานแต่งสุดคลึกครื้นซึ่งเบื้องหลังความเศร้าของเธอก็คืองานแต่งครั้งนี้เป็นของอดีตคนรักที่เคยคบหากันมานาน9ปีหลังจากเลิกกับเธอเขาก็ไปเริ่มต้นใหม่กับผู้หญิงคนใหม่ซึ่งคบกันได้เพียง5เดือนพวกเขาก็ตัดสินใจแต่งงานกันและเขาก็ยังมีเยื่อใยส่งการเชิญมาให้เธอตั้งใจไปงานแต่งเพื่อร่วมอวยพรแต่ทว่าอดคิดถึงเรื่องราวเก่าๆและน้อยใจไม่ได้ขอบตาของเธอเริ่มแดงจากนั้นก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เพื่อนๆต้องคอยปลอบโยนให้เธอพยายามสงบสติอารมณ์ส่วนเธอนั้นก็พยายามอย่างเต็มที่และฝืนยิ้มออกมาขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ